ลุยกินที่โตเกียวใครที่มาคนเดียวบอกเลยว่าให้ดูคลิปนี้เพราะว่าเพชรก็มาคนเดียวเหมือนกันโอ้โหนุ่มมากนี่ชีสเค้กอะไรกันอ่ะคือไม่เคยกินแบบโอ้โหหอมขนาดนี้มาก่อนดีมากค่ะกินมาญี่ปุ่นแล้วมันก็ต้องกินตามมาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เราจะพากินร้านไหนบ้างคราวนี้นะคะเพจบินมากับสายการบินไทย Air Asia X ค่ะบินตรงจากสุวรรณภูมิถึงโตเกียวเลยหรือถ้าใครอยากไปโอซาก้าเขาก็มีบินตรงเหมือนกันนะคะโดยที่ไฟล์เนี่ยเพจออกจากกรุงเทพประมาณตี 5ค่ะถึงที่โตเกียวประมาณบ่ายโมงครึ่งซึ่งเวลามันดีตรงที่มันออกเช้านิดนึงแต่ว่าวันแรกของเราเนี่ยมันไม่เสียวันไปนะคะเราสามารถเที่ยวช่วงบ่ายจนถึงตอนดึกได้เลยอย่างตอนนี้ประมาณ 4-5 โมงนะคะเพจก็ไปเปลี่ยนชุดที่โฮสเทลอาบน้ำเรียบร้อยพร้อมออกไปกินแล้วหิวข้าวค่ะทุกคนเครื่องก็เป็นเครื่องลำใหญ่นะคะ A330 ที่นั่งโอเคมีของกินขายบนเครื่องดื่มอาหารมีหมดเลยช่วงนี้ญี่ปุ่นราคาดีนะทุกคนเพชรจองมาไม่ถึง 20,000นะคือ10,000นิดๆคุ้มมากใครจะมาญี่ปุ่นก็กดจองเลยค่ะแล้วก็กดติดตามคลิปนี้ไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะกินสุกิยากินะคะร้านชื่อว่ายามาวาราก็คือจะเป็นหม้อไข่หม้อมันร้านนี้เจเน็ตบิ๊กเกอร์แต่มีเขาแนะนำมาบอกว่าร้านนี้ดีแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานราคาไม่แรงแต่มาแล้วก็เรียลไลซ์ได้ว่าควรมากินตอนลันช์เพราะลันช์มันเป็นลันช์เมนูแล้วราคาถูกกว่าทุกคนแต่ว่าดินเนอร์ก็ไม่ได้แย่มากนะคะเราก็สั่งเป็นยามากาตะบีฟ160 กรัมเขาก็จะมาเป็นหม้อไข่หม้อมันมีไข่มีข้าวมีผักอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซตไข่เซตมันแล้วก็นั่งเป็นโต๊ะวงกลมทุกคนแล้วเนื้อเขาก็จะสไลด์ก็สดๆเลยก็คือมันมีที่กินซ่ากับที่แถวชินจูกุนะถ้าเพชรจำไม่ผิดนะตอนนี้เพชรมาที่สาขากินซ่าหวานมากลูกใหญ่มากตอนนี้น้ำซุปก็คือเดือดแล้วนะคะต้มผักก่อนเพราะว่าเพชรชอบให้ผักเปื่อยๆให้ดูเนื้อยามากาตะนะคะอันนี้เอาเป็นยามากาตะก็พอไม่ได้สั่งเป็นโกเบหรือมาซึซากะแพงไปหน่อยรู้สึกว่ากินธรรมดานี่แหละโอเคแล้วนี้ลายเนื้อก็คือสวยมากได้เวลาเอาน้องลงหม้อนะคะน่าประมาณ4 ชิ้นนะทุกคนแต่ก็เป็นชิ้นที่แบบค่อนข้างใหญ่เลยว้าวอร่อยนุ่มมากThe beef is really good เนื้ออร่อยมากตอนนี้น้องผักกำลังเปื่อยได้ที่เลยนะคะแค่เนื้อธรรมดาก็อร่อยแล้วทุกคนที่ญี่ปุ่นไม่ต้องกินเนื้อแพงเลยอ่ะมาชิโกโยข้าวก็ดีทุกเม็ดเลยทุกคนข้าวแบบเม็ดสวยงามอร่อยมากซิก
Signature Cheesecake นะคะเป็น Best Cheesecake ที่เพจเห็นเชฟต้นเขาโพสใน IG ว่านี่คือ the best cheesecake ของเขาเลยน่าจะมีที่ไทยนะคะต้องมากินที่โตเกียวเจอโรมเขาน่าจะเป็นเชฟที่มาจากฝรั่งเศสค่ะแล้วก็มาอยู่ที่โตเกียวเหมือนเขามีร้านขนมแล้วก็แบบหลายอย่างมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ดังแล้วก็เห็นเชฟต้นลงอ่ะก็คือเลยตามมากินนะคะตอนนี้อยู่ที่กินซ่าเพจสั่งเป็นแค่ชิ้น1ชิ้นอะราคา980เยนนะคะถ้าเป็นแบบทางปอนน่าจะ2ปอนนะทางวงกลมอะถ้าเป็นแบสทั้งชิ้นประมาณ 6,000 กว่าเยนทุกคนคือดูเนื้อสัมผัสโอ้โหโอ้โหโอ้โหคือแบบขอรีบกินแล้วนะไม่อยากจะรอนานโอ้โหคือกลิ่นมันชัดมากแล้วแบบมันคือแบสจริงๆที่แบบข้างในมันยังนุ่มเป็นครีมมี่ส่วนข้างนอกก็คือเป็นตัวชีสเค้กที่แบบมี texture อะหอมมากนี่มันชีสเค้กอะไรกันอะคือไม่เคยกินแบบโอ้โหหอมขนาดนี้มาก่อนดีมากอะเรามาอยู่ในตึกที่ตรงนี้บริเวณนี้เรียกว่ากินซ่าสวิชมาร์ชนะคะมันก็จะเป็นเหมือนตึกที่เป็นห้างนั่นแหละแล้วก็มีร้านขนมนะคะอยู่ที่ชั้น1เลยเดินเข้ามาก็คือเจอเลยเจอโรงเนื้อข้างในเห็นไหมว่าชั้นตรงกลางเนี่ยมันยังแบบโอ้โหเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะมันยังแบบเมลอยู่เลยอะมันอะไรกันเนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ยเอาอีกแล้วมันอะไรกันครับเนี่ยดีแล้วที่มาคนเดียวเพราะว่าไม่อยากแบ่งใครเลยอะอยากแบ่งใครเลยอะอร่อยมากอะเขาจะมีเป็นเวโรนาช็อกโกแลตด้วยนะเป็นซีซันนอลอันนี้980ใช่ไหมเวโรนาประมาณ2,500นะคะก็รุนแรงอยู่เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะต้องมาโดนทุกคนต้องมาโดนอร่อยจริงอร่อยจริงmy godเช้านี้อยู่ที่ซิกิจิเอาเจอร์มาร์เก็ตนะคะมากินซูชิที่พี่พอลลี่เทสตี้ทราเวลเลอร์แนะนำมาบอกว่าราคาดีไม่แพงให้มาก่อนร้านเปิด10 นาทีแต่นี่ร้านเปิดไปแล้ว10 นาทีสายอะทุกคนไม่รู้จะต้องรอคิวนานไหมเดี๋ยวรีบเดินไปที่ร้านก่อนนะคะตอนนี้คือหาร้านไม่เจอไม่รู้อันไหนเฮ้ยผมว่าคือมันเหมือนกันไปหมดเลยมันใช่อันนี้หรือเปล่าวะมันมีโคมไฟเหมือนกันหรือไม่ใช่วะร้านไหนวะงงไปหมดแล้วโอเคเจอร้านแล้วก็ต้องรอคิวมีก่อนหน้าเรา2 คิวซึ่งรอบแรกเพิ่งเข้าไปน่าจะต้องรอสักพักอ่ะร้านนี้มันจะมี3ราคา 4,500 6,500 8,500 นะคะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าจะเอาคอร์สไหนดีไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้เยอะแค่ไหนเพราะร้านมันเล็กมากเดี๋ยวถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะมาแล้วค่ะใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่านะคะชั่วโมงนิดๆเพชรว่าเขาไม่ได้รีบด้วยเพราะว่าตอนกลางวันมันก็รับได้แค่2 รอบเดี๋ยวเขาจะปิดตอนบ่าย 2นะคะเพชรกินคอร์ส 4,500 เยนตกราคากลมๆเลย1,000 นิดๆรวมเครื่องดื่มแล้วก็คุ้มนะคือถ้าเป็นคอร์สถูกสุดจะไม่มีอูนิค่ะแล้วก็ไม่มีโอโทโร่แต่ว่าเราก็สูมันก็โอเคเราอยากรู้ว่าที่ถูกสุดมันเป็นยังไงข้าวดีนะคะตัววาซาบิเขาก็จะเหมือนเรารู้สึกเหมือนมีความเป็นแบบยูสุโคโชอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นวาซาบิที่รสแบบว่าโอ้โหแรงมากแล้วแบบมันเบลนด์กับข้าวดีโดยรวมรู้สึกว่าคุ้มนะแบบอิ่มแล้วก็นั่งชิลๆด้วยอ่ะร้านจะแบบเล็กๆมากร้านจะอยู่ในดูนี้ทุกคนเข้ามาในซอยนี้นะคะเราก็จะเห็นนี่ซอฟต์ดริงก์ตรงนี้นะคะเข้าไปในรูนี้เลยแล้วก็จะเป็นร้านแบบเป็นเพิงๆด้วยซ้ำคิดว่าคอร์สถูกสุดเนี่ยแหละคุ้มแล้วถ้าอยากกินอูนิอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยไปร้านอื่นที่มันเป็นร้านอูนิกินไปเลยให้แบบเต็มที่ดีกว่าคือแถวซูคิจิเอาเทอร์มาร์เก็ตตรงนี้คือตลาดปลาข้างในมันน่าจะปิดไปแล้วมันย้ายไปแล้วเนอะแต่รอบนอกที่ขายอาหารมันยังอยู่มันมีร้านเยอะเลยนะทุกคนจริงๆมีอีกร้านที่แบบดาวมานานมากมาทีไรไม่ได้กินแล้ววันนี้ก็ไม่ได้กินอีกเพราะว่ามันปิดมันจะเป็นแบบโอยาโกด้งที่เราแบบอยากกินชื่อโทริโตะบันเต็นนะได้เอามานานแล้วก็ต้องดาวต่อไปนะคะเพราะว่าวันนี้ปิดเดี๋ยวเดินเล่นแล้วก็หาอย่างอื่นกินกันดีกว่าตอนนี้อยู่แถวนิฮอนบาชิมาร้านไอ้ซูจิฮัน
ซึยเทคุดงนะคะเป็นร้านที่ดังใน Instagram มากที่เป็นโบอย่างนี้นะคะที่กินครึ่งหนึ่งเหลือ1 ใน 3แล้วให้ใส่น้ำซุปลงไปที่เห็นฮิตกันมากก็เลยมาลองตอนนี้คือบ่าย 2แต่คิวก็คือยังล้นหลามและเย็นนี้ก็มีนัดกินข้าวกับเพื่อนด้วยนะแต่ว่าก็มาแล้วต้องได้กินค่ะตอนนี้บ่าย 2นะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินกี่โมงกันคิวก็คือขยับไป1 จึ๊กเหมือน1 คนที่ได้เข้าไปนะคะมาที่นี่ก็ต้องทำใจเรื่องต่อคิวกันหน่อยแต่คนญี่ปุ่นอะเรารู้สึกว่าเขาต่อคิวนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยที่เราต่อที่ไทยนี่คือชิดซ้ายไปเลย 1 hour later รอมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่ะคือเหมือนเมื่อกี้ตอนแรกมันเร็วนะแล้วเหมือนพอเซตที่เข้าไปเซตหลังเนี่ยก็คือหายไปเลยเหมือนโดนร้านดูดเข้าไปยังไม่มีใครออกมาน้อยมากก็เลยเหมือนคิวก็ยังค้างอยู่แบบนี้นะคะก็เย็นนี้มีนัดกินข้าวตอน6:30ด้วยเอาไปว่าสู้ตายนี่ยังแบบบ่าย 2 กว่าเองยังมีเวลาย่อยค่ะ A few minutes later เขาทำเร็วมากจัดการดีมากคือเข้ามาปั๊บได้กินเลยนี่นะคะวิธีกินก็คือเขาบอกว่าให้ราดโชยุลงไปก่อนแล้วก็กินเหลือ1 ใน 3แล้วก็ค่อยขอน้ำซุปเขานะก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปสรุปข้างนอกดีกว่าเพราะว่าในร้านเขาเงียบแล้วก็ตั้งใจทำมากเกรงใจอิ่มมาก 2,200 เยนถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ได้แบบเนื้อแบบปลาเยอะมาก ข้าวอย่างเยอะข้าวคือแบบว่าโอ้โหจุกจริงๆทุกคน แต่ถ้าถามว่ารสชาติว้าวขนาดนั้นไหมคิดว่าไม่นะ เพราะว่าพอด้วยปลาที่มันสับปูทุกอย่างมันคลุกมาเป็นก้อนแล้วว่ามันไม่ได้รสสัมผัสเหมือนเวลาเรากินซูชิแบบปลาเป็นชิ้นขนาดนั้นหรอกแต่มันก็เป็นด้งอีกแบบที่แปลกใหม่ดีแล้วก็ซุปอะเรารู้สึกว่าพอกินช่วงหลังมันทำให้รู้สึกคล่องคอแล้วก็สดชื่นกินต่อได้นะคะจากตอนแรกที่แบบเป็นโชยุที่ใส่วาซาบิปกติอะโอเคอยู่นะอร่อยแบบมัน Instagrammable ดีอะเอาไปถ่ายรูปลง IG อะรู้สึกว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่เอาไว้ถ่ายรูปลง IG แต่ว่ารสชาติก็คือถือว่าโอเคเลยค่ะวันนี้คือโดนทั้งโอมากาเสะทั้งข้าวด้งช็อกกินไปได้ไงแต่ก็กินไปแล้วค่ะ The next day วันนี้พยากรณ์ว่าฝนจะตกดีว่าเอาเสื้อกันฝนมาด้วยค่ะ เรากำลังจะไปกินคากิโกริเป็นมื้อเช้าบ้านเนอะตอนแรกตั้งใจว่าจะชิวๆไม่จองแต่ร้านเนี้ยก็ดูไปดูมาอยากกินนะคะชื่อว่าอาซูกิโตะโครินะคะต้องจอง walk in ก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำเขาบอกว่าจองมาดีกว่าแล้วก็ต้องมีมัดจำด้วยนะคะน่าจะเป็นคากิโกริที่โคตรแพงเลยอะแต่หลายคนก็บอกว่ามันอร่อยมากตอนนี้อยู่ที่ชินจูกุกำลังเดินไปจองไว้ 11:45 ตอนนี้ 11:28 กำลังเดินไปที่ร้านอยู่เขาบอกว่าใช้เวลาเดินมา 20 นาที Google Map บอกแต่ว่าจะหลงทางไหมไม่รู้ตอนนี้คือเริ่มงงว่าฉันอยู่ตรงไหนกันแน่แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวขอตัวเดินไปถึงร้านก่อนนะคะเขาให้เวลากินแค่40 นาทีเท่านั้นถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันค่ะขอไปก่อนจริงๆเมื่อเช้าอ่ะคือแวะไปซื้อเบเกอรี่ในอิเซตันชินจูกุมาด้วยมันมีร้านหนึ่งอ่ะที่คนต่อคิวเยอะมากต่อมันทุกวันก็เลยไปต่อด้วยกับเขาแล้วกันบ้าบอต่ออยู่ในกระเป๋าแล้วค่ะตอนนี้เขาจะดังพวกฟีนอลซีเออร์นะคะมีชูครีมก็น่ากินแล้วก็มีเลมอนพายซึ่งเอาจริงๆนะมันนานที่เขาแพ็คของอะเราว่าคือจริงๆคือคนอะรู้อยู่แล้วว่าจะสั่งอะไรแต่เขาเหมือนแพ็คแบบละเอียดมากงานคราฟต์มากแบบมันน่ารักดีมาดูของพรีเมียมนะแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบใช้พลาสติกเยอะมากเลยอ่ะจะติดอะไรเยอะขนาดนั้นกล่องอีกอ่ะแต่แบบคือเขาแพ็คดีมากจริงเรามั่นใจว่าน้องชูครีมเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนแบบดูดีเวอร์เดี๋ยวรีบไปก่อนที่จะไม่ทันน้องน้ำแข็งใสนะคะแล้วก็มาถึงร้านแล้วนะคะอยู่ที่แถวโยโยกิค่ะร้านอยู่ข้างหลังนี้ที่มีคุณพี่ยืนรออยู่1 คนนะคะ
จะไปบอกคิวเขากัน มากินน้ำแข็งใสคากิโกริเป็นมื้อเช้าค่ะเข้ามานั่งในร้านแล้วค่ะเขาก็เอาเมนูมาให้เลือกนะคะก็จะแต่ละวันจะไม่น่าจะแบบไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นแล้วแต่ซีซันเลือกตอนแรกอยากดูมาอยากกินสตรอเบอรี่แต่ว่าไม่มีแล้วก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยอะไรที่มันแบบป๊อปปูล่าเขาบอกว่า passion fruit and shibuya รู้คืออะไรแต่เห็นคุยคนสั่งแบบดูดีมากก็เลยแบบอ่ะโอเคค่ะน้ำแข็งใส 2,850 เยนบ้าไปแล้วตอนมาก็แนะนำให้จองมาก่อนนะคะใน table check จองมาก่อนได้เลย walk in ก็ได้ที่เห็นคนมา walk in แต่ว่าตอนนี้เที่ยงใช่ไหมเขาบอกว่า walk in คือจะได้ขี่ประมาณบ่ายครึ่งบ่ายสองจริงๆก็แบบไม่ได้แย่แต่ว่าแบบต้องมาตรงเนี้ยมาที่ร้านก่อนซึ่งแบบมันจะต้องใช้เวลาเดินมานิดนึงถ้าจองมาได้ก็แนะนำว่าจองมาดีกว่าจบเปรี้ยวสดชื่นดีมากครับมันเปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวบาดเปรี้ยวฝาดเกินแบบอร่อยจริงๆเพชรอยากกินสตรอเบอรี่แต่ว่ามันไม่มีซีซันมันเหมือนหมดซีซันไปแล้วนะคะต้องอยู่สปริงบอกเสียใจตั้งใจแบบมากินสตรอเบอรี่เลยทุกคนที่เข้ามาสั่งถ้วยนี้เหมือนกันหมดเลยทุกคนสั่งตัวที่เป็น passion fruit ทุกคนเลยทุกคนให้ต้องกินให้หมดเพราะมันแพงโอ้ยเหมือนมีมะม่วงด้วยอ่ะหนูก็เลยมากเป็นเจลลี่ค่ะท่านผู้ชมกินเสร็จเรียบร้อยอร่อยค่ะแต่ว่า passion fruit อะพอกินคนเดียวเยอะๆอะมันก็เปรี้ยวแหละมันก็แบบรู้สึกว่าไม่ไหวแต่มันก็ดีที่มันมีแครกเกอร์หรือว่าไส้ข้างในที่มันหวานแล้วก็หอมมาตัดรสได้ดีนะคะแต่สุดท้ายกินไม่หมดนะก็เหลือนิดนึงอะคือแบบไม่ไหวแล้วจริงๆจ้า 2,800 เยนโดยประมาณนะคะแพงมากไม่กดแล้วก็ลองดูถ้าถามว่าว้าวขนาดนั้นไหมก็ว้าวไหมอ่ะก็ว้าวแหละแต่ว่าแพงไปอ่ะรู้สึกแพงไปสำหรับเรารู้สึกว่าแบบเรากินธรรมดาก็ได้เรากิน after you เราก็แฮปปี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะไปหาข้าวกลางวันกินละเพราะว่าขนมที่ซื้อมาก็ยังไม่มีโอกาสได้แกะกินน้ำแข็งใสอันนี้จุกหวานเปรี้ยวแบบว่ามันเคลือบคอไปหมดแล้วน้ำหวานเนี่ยต้องไปหาของคาวตัดรสก่อนนะคะกินอาหารจีนกันบ้างนะคะเห็นร้านเนี้ยมันดังใน IG ที่เป็นข้าวผัดชาหั่งเลยก็รู้สึกว่าอยากกินอะไรที่เป็นข้าวผัดๆล่ะเจอน้ำแข็งใสเมื่อกี้ไปก็คือแบบหวานคออยู่พอสมควรเลยค่ะเดี๋ยวขอมารอต่อคิวก่อนนะคะคิวอีกแล้วทุกคนไม่คิดว่าร้านนี้จะมีคิวอะไรเนี่ยนี่มันแบบเวลาบ่ายแล้วที่แบบเขากลับไปทำงานกันแล้วก็ยังต่อคิวนะคะญี่ปุ่นนี่คือประเทศแห่งการต่อคิวจริงๆในร้านแล้วนะคะร้านก็คือเล็กๆแล้วได้นั่งเหมือนแบบเป็นบล็อกไข่บล็อกมันคล้ายๆราเมงข้อสอบเลยสั่งข้าวผัดไปแล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะร้านเมนูไม่ได้มีเยอะมากนะก็จะเป็นเมนูอาหารจีนพวกชาฮั่งแล้วก็มีราเมงที่แบบมีความจีนๆนิดหน่อยถ้าคิดถึงที่เมืองไทยจะคิดถึงราเมงเตยแนวนั้นเลยที่เป็นน้ำข้นๆนะคะแล้วก็ผักเยอะก็มีเกี๊ยวซ่ามีพวกมาโปโต้ฟูมีข้าวแกงกะหรี่อะไรอย่างนี้ต่างคนต่างกินทุกคนกินกันเงียบมากเดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะคะร้านชื่อว่า HAKURY HAKURY ค่ะร้านนี้ไม่ตึ้งราเมงฮาจิบังร้านนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกินฮาจิบังแล้วกันมันดีอ่ะความธรรมดาที่ดี
มาอยู่คอมมูนิตี้มอลล์ที่ชื่อว่า Reload เดินไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้ ก็เลยกะว่ามากินมัทฉะนั่งชิวๆที่นี่ วันนี้ก็คืนๆนิดนึงครีมหอม ครีมมันแน่นมากกินยังไงก็ไม่หมดสักที อันนี้เป็นนองเยอหอมมากเดี๋ยวไปเห็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปกินพรุ่งนี้ต่อแล้วก็มีเลมอนไข่ชิ้น3 อย่างนะคะ เขาจะมีบอกวันหมดอายุ best before ไว้ด้วยอ่ะก็คือเก็บอันนี้สั่งมัทฉะมาละเป็นมัทฉะใสๆเย็นๆนะคะ เป็นชาธรรมดาไม่ได้แบบส่งมัทฉะลาเต้หรือว่าอะไรหอมดี คือเขามีไอติมมัทฉะขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับมัทฉะเลยชิโมคิตะชาเอ็นอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ในโครงการรีโหลดจะกินไม่ไหวแล้วอย่างอื่นขอกินแค่ชาก็พอสวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้อยู่สถานีที่ชื่อว่าม่อนเซ็นนากาโชนะคะ ออกมาจากตรงแบบตัวโตเกียวนิดนึงออกมารอบนอกนะคะ อยู่ทางด้านขวาของโตเกียวแล้วกัน เย็นนี้เราจะมากินเทมปุระโอมากาเสะกันค่ะที่จองจากเมืองไทยตามที่พอลลี่นะคะ Tester Traveler มาอีกแล้ว เขาเขียนว่านี่คือเทมปุระในตำนาน ร้านเก่าแก่ที่อยู่มานานแล้วคนในวงการยกย่องว่าเป็นมาสเตอร์ด้านเทมปุระสไตล์เอโดะมาเองและต้องบอกเลยว่าดีมากๆแป้งหนาบางแต่ละอย่างไม่เท่ากันแล้วมีการปรับอุณหภูมิน้ำมันตะเกียบที่ใช้ทอดระยะเวลาทุกอย่างมันถูกคิดไว้แล้ว อ่านแค่นี้ปั๊บจองเลยและโชคดีมากว่ามันเหลือแบบว่าง1 ที่ได้จังหวะมาก็เลยจองมานะคะ มื้อนี้ก็น่าจะราคาแรงอยู่ แต่ว่าก็อยากลองไหนๆมาแล้ว นี่เป็นข้อดีของการมาคนเดียวนะทุกคน เพราะว่าเวลาจะจองอะไรหรือจะแทรกตัวเข้าไปกินอะไร มันค่อนข้างง่ายแล้วก็ flexible ค่ะ ซึ่งเพจคิดว่ามันไม่น่าจะถ่ายอะไรได้มากกว่านี้เวลากินโอมากาเสะที่ญี่ปุ่นมันน่าจะทุกคนเงียบๆอ่ะที่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าคิดว่าค่อนข้างเกรงใจแล้วก็อยากจะแบบได้รับ experience อย่างเต็มที่เดี๋ยวยังไงถ้ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเพจมาสรุปให้ฟังนะคะจะถ่ายเป็นอินเสิร์ตบรรยากาศในร้านให้ดูค่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกันนัดไว้5 โมงนะคะรอบ5 โมงตอนนี้4 โมงครึ่งเรามาถึงแถวนี้เร็วอาจจะเดี๋ยวค่อยๆเดินไปทำนู่นทำนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะแล้วค่ะแล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนักก็เลยไม่ได้พูดอะไรหน้าร้านตอนนี้อยู่ในรถไฟนะคะใต้ดินเดี๋ยวจะถึงที่พักแล้วเป็นเทมปุระโอมากาเสะที่บอกได้เลยว่าฝีมือคือดีจริงอะเพราะว่าเชฟเขาแบบทอดไม่อมน้ำมันเลยคือน้ำมันอะออกมาน้อยมากเหมือนเขาสะบัดน้ำมันแบบเสด็จน้ำมันเล่นกับไฟเล่นกับตัวแป้งอะได้ค่อนข้างดีหลายที่ที่เคยไปกินมาน้ำมันมันก็จะแบบยังอยู่แบบน้ำมันออกไม่หมดแล้วมันก็จะมีความออยลี่มีทั้งปลาทั้งกุ้งปลาหมึกคือคำที่ประทับใจนะเขารู้สึกว่ามันคือวัตถุดิบที่ธรรมดาแต่มาทอดยังไงให้แบบแป้งบางแล้วก็เนื้อข้างในมันจุยซี่ได้ขนาดนั้นนะแอสพารากัสที่นี่ชิ้นใหญ่มากอร่อยมากข้างในจุยซี่รู้สึกว่าทอดมาอร่อยทุกคำทุกคนแล้วก็อิ่มมากแบบไม่คิดว่าจะอิ่มขนาดนี้สุดท้ายเขาก็จะมีให้เลือกนะว่าจะเป็นข้าวด้งหรือว่าจะเป็นข้าวที่ใส่น้ำซุปเราก็เลือกไปที่ใส่น้ำซุปแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานนะมื้อนี้ประมาณ 22,400 เยนค่ะโดยประมาณถ้าจำไม่ผิดนะคะราคาแรงไหมแรงแต่ว่ามันคือฝีมือเลยที่หาที่ไหนไม่ได้อะเชื่อว่าแต่ละร้านก็มีจุดเด่นของแต่ละร้านไม่เหมือนกันแล้วร้านนี้ค่อนข้างฟอร์มอลทุกคนเขาก็จะไม่ให้ถ่ายรูปอะไรเยอะห้ามถ่ายอะไรนอกเหนือจากแบบข้างหน้าตัวเองเท่านั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายติดคนในร้านไม่ได้อัดวิดีโอมานะคะเพราะว่าเป็นการกินที่แบบไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แบบเขาก็เสิร์ฟเลยตัวเชฟไม่ได้มาคุยอะไรจะมีพนักงานที่เหมือนแปลให้เราอธิบายให้เราฟังว่าคืออะไรแต่ก็คือพูดเร็วๆสุดท้ายก็ได้ถ่ายรูปกับเชฟด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้วเดี๋ยววันนี้ขอเดินกลับก่อนนะคะ
ฝนตกวันสุดท้ายพอดีโชคดีว่ามารอบนี้อากาศดีเกือบทุกวันจริงๆก็ไม่ได้ตกหนักมากนะตกแบบว่าปล่อยๆแต่ว่าตอนเนี้ยเข้ามาตอนข้างล่างเนี่ยเริ่มแรงแล้วก็เลยต้องหลบมาเดินใต้ดินเอานะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ The next day. กลับไทยกันค่ะทุกคนนี่ก็เป็นโตเกียวทริปสั้นๆนะคะ 4-5 วันมาแบบชิลๆช่วงนี้ญี่ปุ่นตั๋วราคาดีแล้วก็ถ้าหาโปรดีๆนี่คือคุ้มมากทริปนี้ก็กินไปหลายร้านเหมือนกันกินเยอะกว่าที่คิดเลยไม่คิดว่าเฮ้ยจะแบบว่าสุดท้ายก็จองไปหลายร้านเหมือนกันแต่ว่างงๆตัวเองนะคะ กลับมาแบบว่าชิลๆแบบว่าหิวก็กินไม่หิวก็ไม่ต้องกินกลายเป็นว่าก็จองอยู่ดีเหมือนร้านที่เนี่ยแบบถ้ายิ่งร้านยิ่งดังก็ยิ่งต้องต่อคิวแต่ถ้าไม่ต่อคิวบางทีเขาก็จะจองได้ในเว็บไซต์นะคะก็ต้องลองดูนี่มันเป็นแบบประเทศแห่งการต่อคิวจริงๆญี่ปุ่นรอบนี้ก็มี2ตอนนะคะก็จะมีตอนนี้ที่เป็นตะลุยกินเป็นฟู้ดทัวร์แล้วก็จะมี Harry Potter Studio Tour ที่ลงไปแล้วก็ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวตอนท้าย end screen ก็จะมีให้กดดูนะคะวันนี้เดี๋ยวขอขึ้นเครื่องกลับไทยก่อนค่ะบายค่ะแล้วเจอกัน destination ต่อไปนะคะ